สวัสดีครับชื่อน้องณัฐสิทธิ์ปัญญางามนะครับรับบทเป็นบิ๊กครับชื่อเพิร์ท ณคุมสเกรนะครับรับบทเป็นเคนใน Kin Porsche The Series นะครับสำหรับน็อตนะครับรับบทเป็นบิ๊กก็คือมีความคล้ายคลึงก็คือในสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำอะไรตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทให้กับสิ่งที่เขาต้องทำแต่ว่าก็จะมีสิ่งที่ต่างกันนิดนึงก็คือตัวบิ๊กเนี่ยจะเป็นคนนิ่งๆเราอ่ะเป็นคนอยู่ไม่สุขตรงนี้ก็คือจะต่างกันนิดนึงครับส่วนเคนก็จะเป็นมือขวาของบิ๊กนะครับเป็นลูกน้องแล้วก็เป็นบริการดอีกคนหนึ่งที่ต้องช่วยดูแลคุณเคนด้วยนะครับเคนจะเป็นคนที่มีวินัยนะครับมีระเบียบในการทำงานแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างโหดร้ายนะครับแล้วก็มันแตกต่างกับเพิร์ทยังไงก็ในชีวิตจริงอย่างที่ทุกคนเห็นก็เป็นคนน่ารักใสๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าเคนก็จะค่อนข้างดุกับทุกคนก็จะไม่ค่อยมีแบบไม่ยิ้มเลยจริงๆในซีรีส์ไม่ยิ้มแล้วก็เคนเป็นคนชอบหาเรื่องนะครับมีเรื่องกับใครก็เข้าไปหาเลยแต่ว่าส่วนเพิร์ทก็จะเป็นคนที่ชอบหลบชอบความสงบครับดีใจนะครับก็คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วยแล้วก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่มันท้าทายได้ลองเป็นคนคนหนึ่งแบบได้รู้จักบิ๊กว่าคนคนนี้เขาเป็นคนยังไงเราไม่เคยรู้จักใครแบบศึกษาเขาอย่างดีว่าแบบเขาทำอะไรเขาชอบอะไรเขากินอะไรเขามีอะไรในกระเป๋ากิจกรรมของเขาคืออะไรเราศึกษาคนคนหนึ่งแบบเยอะมากๆครับผมก็ตอนที่รู้ว่าผมจะรับบทเป็นเคนอย่างแรกตื่นเต้นแล้วก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างแตกต่างกับตัวเองแล้วก็ไม่เหมือนบทบาทที่เคยมารับเมื่อก่อนนะครับมันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างแบบพลิกตัวไปตื่นเต้นที่จะ challenge ตัวเองรับบทเป็นคนแบบนี้รู้สึกว่าแบบตัวละครทุกคนก็อยู่ในตัวเราแต่ว่ามันต้องแบบค้นออกมาให้เจอได้นะครับมันเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆเลยแล้วก็หวังว่าทุกคนที่ดูตัวเคนในซีรีส์น่าจะแบบดีใจครับเราเตรียมกว่าจะเป็นตัวละครนี้ได้เราแบบถ้าผิวเผินก็คือเราเรียนแอคชั่นเราเรียนคิวบูเพื่อที่จะต้องเตรียมตัวที่จะเป็นบอดี้การ์ดปกติเป็นคนแบบตัวจะแบบไร้กระดูกอะแต่ว่าคือพอแบบเป็นบิ๊กเงี้ยเราต้องยืนด้วยความเข้มแข็งอะแต่ละวันก็แบบพยายามยืนให้ตรงยืนให้นิ่งลดความยุกยิกของตัวเองลงครับแล้วก็มีเรื่องของเสียงด้วยเนาะเสียงด้วยใช่น็อตเป็นคนเสียงแหลมถ้าเผลออะก็เสียงก็จะหลุดเลยพอเป็นบิ๊กอะมันต้องเข้มแข็งแต่ตรงนี้ก็ต้องคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดใช่คือพอเราไม่สามารถแบบมันไม่ได้มี reference ที่เราสามารถดูแล้วก็ดึงคาแรคเตอร์ออกมาได้คือผมต้องคุยกับหยกกับปอยกับครูนิงกับพี่ปอนบ่อยว่าคาแรคเตอร์ตัวนี้เป็นยังไงแล้วก็ช่วงแรกๆที่สามารถแบบหาคาแรคเตอร์ตัวนี้ก็จะสลับกับพี่บิ๊กนิดหน่อยเพราะว่ามันจะมีความคล้ายกันอย่างเช่นบางทีผมก็นิ่งไปพี่บิ๊กก็ร้ายไปแล้วเขาก็จะบอกว่าเพิร์ทต้องเอาแบบความร้ายออกมาพี่บิ๊กลดลงนิดหน่อยอะไรอย่างนี้วิธีที่เราสามารถเข้าถึงคาแรคเตอร์ได้ก็คือเวลาไปฟิตเนสหรือว่าไปที่ยิมผมพยายามเดินเหมือนเคนใช้ความคิดเหมือนเคนก็ขอโทษล่วงหน้าใครที่เจอผมที่ยิมช่วงนั้นแบบตอนที่ถ่าย Kin Porsche เพราะว่าผมแบบมองทุกคนแบบดุๆเหมือนแบบจะหาเรื่องกับทุกคนแล้วก็แบบการเดินมันแตกต่างกับเพิร์ทก็คือมันเป็นครั้งแรกที่แบบเอาตัวละครออกมาจากเรื่องแล้วก็เอามาลองเล่นในชีวิตจริงทำให้เราแบบขยับได้เหมือนเขาคิดเหมือนเขาพอเวลาถึงกองถ่ายเราจะสามารถเล่นเหมือนเขาเลยส่วนการเป็นตัวละครบิ๊กถามว่ายากไหมยากนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเราต้องแบบใช้อะไรที่เราไม่เคยอะซีนที่แบบต้องจับอาวุธอะต้องใช้ปืนจริงอะครั้งแรกที่เราจับปืนจริงอะแล้วเราคิดในหัวแบบสิ่งเนี้ยมันฆ่าคนตายได้นะเว้ยจริงๆก็กลัวนะเวลาแค่แบบถอดแมกกาซีนแบบบรรจุกระสุนใส่แต่ละเม็ดนี่แบบก็กลัวเหมือนกันมันก็จะมีแบบบางจุดที่ไม่ยากอย่างเช่นความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กกับเคนคือเพิร์ทกับน็อตก็เจอกันบ่อยก่อนที่ถ่ายในเวิร์กช็อปในการเตรียมตัวอะไรต่างๆแล้วก็ในกองถ่ายด้วยแล้วก็จะอยู่ด้วยกันบ่อยเพราะว่าเข้าฉากด้วยกันความสัมพันธ์ของเราสองคนกับความสัมพันธ์ระหว่างบิ๊กกับเคนมันก็คล้ายๆกันตรงนั้นก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ก็คือความสัมพันธ์ของบิ๊กกับเคนนะครับก็คือเราสัมพันธ์แบบเราสนิทกันมากจนแบบมันเคยมีครั้งหนึ่งอะน็อตลืมไปว่าเขาชื่อเพิร์ทนึกไม่ออกเลยอะว่าแบบเขาชื่อเพิร์ทในหัวเรามีแต่แบบเคนคือลูกน้องเราเคนเราเจอหน้าเขาแต่ละครั้งก็แบบเคนคือในกองหลายๆครั้งเราก็จะเรียกกันแบบเคนส่วนเพิร์ทก็จะเรียกเราว่าพี่บิ๊กตลอดพอเราเป็นตัวละครนะมันลืมไปแล้วว่าแบบว่าชีวิตจริงเขาชื่ออะไรก็อยากจะบอกคุณเคนว่ามึงก็ไม่ได้เป็นคนเลวนะมึงก็ผ่านอะไรในชีวิตเยอะแยะสู้ๆต่อไปผมเชื่อว่าวันหนึ่งมึงจะได้สิ่งที่มึงต้องการจริงๆน็อตอยากบอกบิ๊กครับว่าบิ๊ก
มึงไม่ได้ทำอะไรผิดเลย มึงแค่รักคนคนหนึ่งมาก มันแค่คือเขาก็แค่รักคุณคินมากอะสิ่งที่เขาทำทั้งหมดอะมันมาจากความรักเข้าใจปะเขาไม่ผิดเลยบิ๊กมึงไม่ผิดมึงรักเขาแค่นั้นเลยครับไปแค่ลุย โอเค ยังไงฝากติดตาม Pinpost The Series ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าตอนนี้สนุกอยู่ก็รอติดตาม EP หน้านะครับ จะเข้มข้นสนุกกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ ขอฝากพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ ในบทบริการรับรองว่าเดือดแล้วก็ไม่เหมือนเราตรงนี้แน่นอน เป็นการพลิกคาแรคเตอร์เลยรอดูครับ